ตอนนี้เราก็รอเปิดตัวกับ Honda ตัวใหม่นะครับที่กำลังจะเปิดตอนนี้เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ อันนี้ก็รอผู้บริหารนะครับ จักรยานยนต์ มาเปิดตัวนะ ภายในงาน Big Motor Sale ครั้งที่ 13 ประจำปี 2026 ค่ะ จะเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ถึงเวลาของตัวจริงเปลี่ยนทุกโค้งให้เร้าใจเปลี่ยนเส้นทางไกลให้ท้าทายใหม่ Sport Touring 4 ทุกสัญชาตญาณของการเดินทางไกล สีแรกก็คือสีแดงนะครับ แล้วก็สีเทาแล้วก็สีดำนะครับ3 สี 3 2